พี่ไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลยคืออะไรที่มันแบบแต่งตัวอย่างเงี้ยแบบมันไม่ได้ป้าที่เบลบังคับทำไมมันแบบมันโป๊ใช่ไหมมันไม่ได้ป้ามันโบยป้าเนี่ยพี่แนนบังคับพี่ใส่อ่ะอดทนหน่อยนะ อดทนได้ ขอโทษหน่อยนะเรื่องงานอยากให้ ขออะไรมาคุมได้ไหมไม่เซ็ง คือชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัวเริ่มจากแบบว่าเราได้มีโอกาสคุยกับพี่ไฮายก่อนนะผมเหมือนเราได้คุยกับเขาเรารู้สึกว่าเราอยากทำเพลงที่มันแบบอัพบีทเร็วขึ้นมีท่าเต้นที่มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นแนวใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจากทุกๆเพลงที่ทำมาก็เลยรู้สึกว่าได้คอนเซปต์นี้ว่าเราอยากจะเล่าเรื่องว่าเหมือนเราไปเจอคนที่เราชอบสักหนึ่งคนแล้วก็แบบถ้าสมมติเขาชอบเราเหมือนกันก็อยากจะเสนอตัวแบบไปคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างงี้ครับผมสวัสดีครับผมเน็ตละครับหรือว่า Director เน็ตนะครับเป็นผู้กำกับครับผมคอนเซปต์ MV เสนอตัวนะครับคือตัวเพลงเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่าว่าแบบแบบถ้าเธอยังไม่มีใครเนี่ยฉันขอแบบว่าเข้าไปอยู่ในชีวิตเธอได้ไหมผมก็นึกถึงภาพที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่ใกล้คนที่แบบเราชอบหรือเราแบบอยากจะอยู่ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็ตีความประมาณว่าถ้าพี่พีเนี่ยเป็นแบบนางฟ้าเนี่ยที่ยอมเด็ดปีกของตัวเองเพื่อจะมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกกับผู้ชายคนนี้มันจะเป็นยังไงตอนแรกขำนะตอนแรกตลกเพราะว่าจริงๆเหมือนตัวเองชอบพูดเล่นๆอยู่แล้วว่าแบบเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เสนอสิ่งนี้ไปว่าแบบเราอยากเป็นนางฟ้าเราเปิดโอกาสให้พี่เนทแบบคิดมาได้เลยจริงๆว่าแบบอยากมองวิชวลพีเป็นแบบไหนอะไรที่มันใหม่สำหรับพีอะไรเงี้ยจนได้คอนเซปต์เนี้ยมาเป็นแบบเหมือน Fallen Angel อะไรเงี้ยครับเราเป็นนางฟ้าที่แบบว่าดื้อมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโดนแบบว่าเฉดหัวลงมาจากสวรรค์เพื่อมาตามหารักแท้ครับผมคือชุดแองเจิลอาจจะตอนแรกอาจจะนึกภาพแบบตามไม่ค่อยออกเพราะว่าแบบเหมือนเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นฟิลแองเจิลแบบดูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวอยากให้เขายังมีความแบบนางฟ้าแบบไหนนะที่มันยังมีความเท่อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าชุดมันไม่จำเป็นต้องดูเป็นนางฟ้าอาจจะเป็นแบบชุดที่แบบ everyday wear คนอื่นอาจจะอยากใส่ตามเขาก็ได้แต่พอมาใส่ในสตอรี่ค่ะเราใส่แขนที่มันมีแบบมีปีกเข้าไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้ไม่อยู่ดีมันก็ดูเป็นแองเจิลขึ้นมาเฉยเลยคือเรื่องชุดใช่ไหมครับหลายๆชุดอย่างเงี้ยเราก็คิดกันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบตอนแรกคือเราอยากจะแคชชวลลงมาไหมหรือมันควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยซีนที่มันแฟนตาซีมากๆแล้วก็ด้วยเอลิเมนต์หลายๆอย่างเราก็จะได้เห็นเป็น5ชุดที่พี่เลือกมาครับผมหลายๆตัวเป็นงานคัสตอมอย่างบางตัวก็อย่างกางเกงอย่างเงี้ยที่ทุกคนเห็นเป็นซีนเปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนั้นก็จะเป็นงานของแบรนด์แต่ว่าเสื้อเนี่ยจะเป็นของเพื่อนพี่แนนแต่ว่าปกติแล้วเสื้อตัวนี้มันจะไม่ได้มีแบบว่ารอยบากตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันแมทช์กับกางเกงอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็น่ารักมากเขาก็ไปคัสตอมมาให้มันเข้ากับกางเกงครับผมแล้วก็สีเสื้อยีนตัวนั้นก็จะเป็นสีฟอกใหม่เฉพาะโดยให้มันเข้ากับกางเกงตัวนี้เลยลงมาเท่าไหร่เนี่ยอะไรนะยาวลงมาเท่าไหร่ยาวสมมติว่าลองตั้งขายาวเลยเคลียร์เฟรมครับเคลียร์เฟรม แสงหมดแล้วครับขอบคุณมากครับมากล้องครับแอบไปนะครับข้างหลังแอบเลยนะอันนี้คือเขาจ้างมากำจัดยุง ก็บอกแล้วอยากกันยุงเขาสิอยากกันยุงให้ความระเบิดเทิงนี้สุดยอดครับปังมากครับปังไม่หวั่นปังปีนาศเลยนะแตกความจริงเรื่องของเซตนะครับมันเป็นวิชวลจากทางน้องพีแล้วก็พี่เบลด้วยครับคือเหมือนตอนเราคุยกันเราก็อยากเห็นเซตอัพแบบไหนความจริงมันจะมาก่อนเรื่องคือเหมือนตอนเบนสตอร์มครับพี่เขาพูดถึงว่าอยากให้มันดูรู้สึกมันมีแบบทะเลทรายหรือว่าพี่เบลเขาอยากให้มันดูมีไลติ้งเราก็เลยแบบ
เอาไอเดียเหล่านั้นนะครับมาผสมสานกับงานเราด้วยก็คือเหมือนประมาณว่าพีพีพยายามจะสร้างวิชวลหรือสร้างสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้เขาได้อยู่กับผู้ชายคนนี้กึ่งบังคับอย่างตัวอีตันเองที่ได้รับบทพระเอกเนี่ยครับเขาก็คือแบบเขาเลือกไม่ได้ที่จะหนีพีพีไปคือแบบพีพีก็คือล้อมไว้หมดแล้วประมาณนั้นคือแบบว่าไม่ให้ไปไหนเลยคือก็สร้างจินตนาการต่างๆขึ้นมาเพื่อเขาจะได้อยู่ด้วยกันกับอีตัน2 คนอะไรประมาณนี้ครับ ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงมองไปดี so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอสัญญาดีครับ ปกติพี่ตั้มได้มีโอกาสได้เล่นมิวสิกวิดีโอบ่อยไหมครับ ไม่เลยครับผมไม่ค่อยเลย นี่คืออันแรกเลยครับ เปล่าครับผมได้เล่นมาแต่ว่าอันนี้เป็นอันแรกที่เหมือนต้องแอคมากกว่าปกติใช่ปกติก็นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อส่วนก็คือยืนเฉยๆแบบอันนี้ก็ทำเป็นแสดงมานิดนึง ใช่ต้องแสดงนิดนึง ชอบไหม ชอบครับสนุกครับ สนุกไหม ครับ แปลว่าน้องที่เขาน่าจะตั้งเพลงประมาณ8ที่2อ่ะเดินสัก3 2 3 4เดิน5 6 7 8 1แล้วก็กราฟที่2 3 4 5 6 8แล้วก็ไปยืนแพทเทิร์นถ้าชอบคุยเย่าหลายไม่ใช่หรอ พีรอเข้าถ้าชอบเลย ไม่ซิง อะไรครับตรงเต้นครับตรงเต้นแต่ตรงเต้นซิงตรงเต้นซิงใช่ครับ ตรงนี้ไม่ซิง ถ้ามีใครและที่อยากมีใจที่ฉันหรือเปล่า 5 6ร้องเพลงด้วยป้ายถ้าชอบand สไลด์ let's go ถ้าชอบอี เข้ามาอยู่ด้วยกันนานๆนิดมีเวลาให้เธอสักนิด if you let me know คือเราอยากทำเหมือน transition ต่อเนื่องในแต่ละซีนอย่างเช่นซีนเซตสตรีทเนี่ยมันก็จะมีฉากรถชนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็การที่พีพีโดนรถชนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกเซตอัพหนึ่งก็อย่างเช่นซีนนี้มันก็จะมีซีนเหมือนที่เป็นเหมือนน้ำตกไหลลงมาเพื่อว่าจะเป็นทรานสิตไปยังซีนวอเตอร์ฟอลนั่นเอง พี่ครับเดี๋ยวพอกล้องพ้นจากหลังอีตันมามันจะเข้าไปแคบหน้าพี่เรื่อยๆนะไอไลน์เรามองแค่อีตันอย่างเดียวเลยนะโอเค คือพอครั้งแรกที่ฟังไอเดียจากสตอรี่ว่ามีแบบฉากที่มีน้ำนะอะไรเงี้ยคือเราอะเห็นชุดนี้มานานแล้วเรารู้สึกอยากให้ใครสักคนที่เรารู้จักถ้าเราได้มีโอกาสทำอะเขาได้ใส่ออนสเตจอะเพราะมันรู้สึกว่ามันดูสเปเชียลพีซมากที่แบบใครได้ใส่คงแบบว่าเขาทำมาสเปเชียลเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยซีนที่เป็นน้ำที่เต้นในน้ำใช่ไหมครับที่จริงชุดตัวนั้นอะสังเกตดีๆแบบอะไหล่ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นโมหล่อขึ้นมามันก็จะไม่ใช่แค่แบบเป็นผ้าอย่างเดียวมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นโมหล่อขึ้นมาเป็นคัสตอมไมซ์โดยเฉพาะแล้วก็แบบล็อกกับแขนพอดีอะไรอย่างงี้ครับตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นบีทที่เทมโปค่อนข้างเร็วแล้วก็รู้สึกว่ามันมีการขยับร่างกายที่ค่อนข้างกระชับจากตอนแรกที่เราฟังเพลงเราก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่พีจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการขยับร่างกายจากในเพลงแรกๆใช่ไหมคะถ้าเราสังเกตนะพีจะมีการใช้ร่างกายในแบบที่ขยับร่างกายแบบไม่เร็วมากเทมโปจะเป็นแบบกลางๆแล้วก็ใช้การสื่อสารใช้ body language ในการสื่อสารมากแต่เพลงนี้มันจะมีความต่างออกไปคือเสน่ห์ของการสื่อสารของร่างกาย body language หรือว่าเสน่ห์คาแรคเตอร์ของพียังคงอยู่แต่การขยับร่างกายที่เร็วขึ้นmove ใหม่ๆที่พีได้ขยับร่างกายอย่างชิ้นส่วนบางชิ้นที่ไม่เคยขยับอย่างพีที่ไม่ค่อยได้ย่อเข่าก็ได้ลองทำตั้งแต่วันแรกที่พีได้เริ่มมาเรียนเพลงนี้เลยนะครั้งแรกพีมีอาการของความไม่คุ้นชินกับการขยับร่างกายแต่ไม่ถึงกับแย่วันแรกค่อนข้างดีเลยแต่พอน้องผ่านกลับไปในวันที่2ค่อนข้างโอเคเลยกลับมากับ body language ที่ค่อนข้างดี
ก็เวิร์กกันหนักมากครับหมายความว่าจริงๆก็ต้องไปนั่งคือจริงๆอ่ะพีเป็นคนไม่ได้มีพื้นฐานการเต้นอยู่แล้วหมายความว่าเราไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนเลย หรือว่าแบบตอนเด็กๆชอบเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะยากหน่อยสำหรับแบบเพลงที่มันมี movement อะไรเงี้ยซึ่งมันก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมาะกับการที่จะมี movement มากขึ้นแล้วก็อยากได้ท่าเต้นที่มันแข็งแรงขึ้นด้วยครับผมก็เลยเวิร์กกับครูอ้ำเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วแบบพอให้เขาฟังเพลงนี้เขารู้สึกยังไงให้เขาออกแบบท่าเต้นมาอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ดูกันว่าโอเคเรามาปรับกันตรงไหนเราควรจะเริ่มกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะอย่างหลายๆท่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบว่าได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวพี่เองอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องพยายามมากเพราะว่าแบบเหมือนมันมี movement ที่มันเยอะขึ้นมากกว่าเพลงอื่นเยอะเลยครับผม first idea ของการออกแบบท่าโคโรกราฟีอันนี้ให้พีพีอย่างแรกเลยเราต้องดึงเอาเสน่ห์ของพีพีออกมาพีพีมีเสน่ห์ของความเซ็กซี่ซนขี้เล่นแล้วเพลงนี้เนื้อความมันมีความหมายของการเสนอตัวหรือว่าการโปรยเสน่ห์เปิดทางให้ผู้ชายเขาเข้ามาจีบก่อนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการได้ยินเพลงครั้งแรกแล้วการสื่อสารผ่าน body language ออกมาเป็นท่าที่มันจะต้องมีความซนขี้เล่นสนุกมันก็เลยออกมาเป็นท่าต่างๆที่สามารถถ่ายทอดออกมาทีละประโยคหรือว่าทีละคำพูดผ่านพีพีได้อ๋อเนี่ยเธอรอ ใช่ เธอรอตรงจุด เหมือนพอหยุดเสร็จปุ๊บหันมาปุ๊บก็คือเหมือนเริ่มเป็นตัว ๆเนี่ยนะก้าวสุดท้ายมันแบบไปนิดนึงจะต้อง continue beat เดิม ที่เป็นผับก็คือเหมือนเราไม่เคยเห็นเขาใส่ลุคที่มันแบบขาสั้นอะไรแบบนี้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะตัวเขาเองเขาก็อยากลองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่รู้สึกว่าสีกับซิลูเอตแล้วก็เท็กเจอร์ค่ะมันเข้ากับเวลาเราไปในบาร์แล้วมันไม่ได้เขินๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นแบบเท็กเจอร์ที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับสีฉากอะไรเงี้ยค่ะเมื่อกี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับซีนที่เหมือนเราลงมาในผับแบบว่า underground ใต้ดินกรุบๆอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็เลยจะเล่นกับคำว่าหยุดซึ่งหยุดเนี่ยทุกคนจะหยุดแต่ว่าพี่เนี่ยก็จะร้องลายซิงค์ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เดินตรงมาข้างหน้าครับซึ่งตอนนี้เขากำลังเก็บอีตันอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่กับอีตันในซีนนี้จะเป็นยังไงครับ ทีนี้เราเริ่มเลยถ้าชอบที่สองแต่ว่าถ้าชอบและแอคชั่นและเลือก คือชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ จากหลายๆ MV ที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแบบจริงๆมันเหมือนแบบมันจะมีความแฟนตาซีมากไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบ It's okay not to be alright หรือว่าแบบ I do it how you like it อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่อย่างหนึ่งที่พี่ไม่เคยทำเลยคือทะเลทรายแล้วพี่รู้สึกว่าอยากได้สักซีนหนึ่งอะที่แบบมันอยู่ในทะเลทรายมันคือแบบความฝันมั้งแบบอยากได้ซีนแบบในทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเปียกน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราเปียกมาเยอะแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม เธอดูแลฉันก่อนแล้วฉันจะบอกเธอกันดูกันออก แต่หมายถึงว่าในภาพใหญ่ของทุกๆอารมณ์ทุกๆซีนก็คือฉันชอบเธอมากเธอยังไม่มีใครก็ฉันไหมล่ะฉันเธออะไรอย่างเงี้ย เธอดูแลฉันก่อนแล้วฉันจะบอกเธอกันดูกันออก
มันยังมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งคือพียังไม่ค่อยมั่นใจในท่าหนึ่งซึ่งเป็นท่าของการใช้สะโพกจะยังไม่ได้เพอร์เฟกต์มากแต่ว่าน้องก็ไม่เคยรู้สึกว่าไม่อยากทำอาจจะมีบ้างงอแงเล็กน้อยของการรู้สึกว่าเขาทำท่านั้นไม่สวยเพราะว่าพีเป็นคนที่อยากจะทำทุกท่าเต้นให้มันสวยให้ได้ดีให้เพอร์เฟกต์จริงๆอยากจะให้ทุกคนเห็นเขาในรูปแบบที่เพอร์เฟกต์ส่วนตัวอ้ำคิดว่ามันเป็นอีกประตูหนึ่งที่พีจะต้องค่อยๆเปิดแล้วก็กล้าที่จะเอาสิ่งนี้ที่ยังไม่เพอร์เฟกต์ออกไปให้คนดูแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของพีไปในทีละขั้นจนถึงวันที่มันเพอร์เฟกต์ประมาณนั้นสวยทักแอนครับแอนครับดีกระแทกชิงอัพปุ๊บสวยแอนดาดับสวยเลยพี่พีตรงตาเจ้าชู้อ่ะพี่ทำให้มันมีความแบบขี้เล่นอีกสักนิดนึงว้าวไปฮอปอู้จับตบพลาดสวยแฮปทุบแอนรักเอื้อมแอนฮอปสะโพกแอนเหนือสะบัดสวยเลยชินอัพปุ๊บสวยแอนพอป การทำซีนทะเลทรายก็เราก็จะเอาแทร็กที่ได้มาแล้วก็กรีนที่ได้มาไปคลีนก่อนครับแล้วก็เราก็จะไปขึ้นฉากที่เป็น 3D ในโปรแกรม Unreal Engine 5 ครับซีนที่ทำยากที่สุดก็จะเป็นปีกครับเพราะว่าต้องใช้geometry track แล้วก็มีแทร็กเกี่ยวกับฉากด้วยก็จะเป็น2แทร็กประมาณนี้ครับแต่ที่มาหน้ากองนะครับก็ทำให้รู้สมมติว่าเราจะทำฉากแบบเนี้ยตอนถ่ายจริงมันอาจจะมีจุดที่เราต้องแบบปรับร่วมกันหน้ากองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อย่างเช่นแบบจุดแท็กอะไรเงี้ยบางทีช่วยพุ่มกับดูว่าตรงเนี้ยมันแท็กได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับซีนทะเลทรายเหรอคะพอดีเห็นแล้วแบบเหมือนจากฟังคร่าวๆไอเดียคือเหมือนมีลมแบบมีพายุอะไรเงี้ยทะเลทรายแล้วรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในทะเลทรายเราก็อยากใส่อะไรที่มันแบบอีซี่เล่นกับลมได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นฉากสีที่แบบเหลืองๆอมแดงอะไรเงี้ยค่ะพอเราเห็นอันเนี้ยเราก็นึกถึงชุดที่เราเคยดูจากรันเวย์บางอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนลองใส่ชุดนี้เข้าไปว่าแบบน้องเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็โอเคแบบเขาชอบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเนี้ยก็ความพิเศษของมันคือเหมือนในวันที่เราถ่ายเนี่ยเขาเพิ่งเดินจบจากรันเวย์ไปได้ไม่เกินประมาณ3 วันอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้เราเลยจากปารีสครับผมพี่แนนก็ไปขนออกมาให้แล้วก็พี่รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมีความเข้ากับฉากทะเลทรายมากด้วยความที่ผ้าเป็นผ้าผิวๆอะไรเงี้ยพอมันมีลมแล้วอยู่กับทะเลทรายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากันดีครับผมหางไดโนเสาร์ก็จะเป็นกางเกงของแบรนด์หนึ่งครับเหมือนมาแบบแวบๆเป็นเซอร์ไพรส์มากกว่าอะไรเงี้ยให้คนแบบว่างงๆในทีเซอร์ว่าเดี๋ยวมีหางเดี๋ยวมีปีกเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับก็คือทุกคนก็จะเดาว่าเป็นไดโนเสาร์เป็นอะไรกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบไม่มีเลยใน MV ก็จะไม่เห็นเลยว่าจริงๆแบบมีไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าพี่ว่ามันคือความเจ๋งมันคือความที่มันเป็นแบบเป็นกางเกงแล้วมันแบบติดกับหางมาอย่างนั้นเลยมากกว่าครับผมแล้วก็วัสดุที่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเจ๋งมากๆครับไม่ใช่ขี้หยอกใครรู้แอบข้างเอื้อมจะมีเธอเท่านั้นที่เอื้อมสะโพกสวยอันเนี้ยทุกโลอันนี้เป็นแบบไฮไลท์เพลงนี้มันจะมีท่าเต้นที่เป็นโซโล่บนพื้นเรียกว่า floor work ที่พีแบบไม่เคยได้ทำที่ไหนถ้าสมมุติว่าจะได้เห็นก็คือได้เห็นแบบสเตจใหญ่ๆเท่านั้นแต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่พีได้ทำปูพับตัวขาจิ้มปูมือแอนเก็บชี้ขาแลกปูยกแอนระบบ There's nobody like แอนแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือเป็นท่าที่นอนบนพื้นซึ่งพีไม่เคยได้ทำแบบฝึกหัดอะไรพวกนี้
ใน MV อื่นๆก่อนเลย ซึ่งในขณะระยะเวลาที่พีเรียนพัฒนาใช่ไหมครับมาเรื่อยๆเราก็แอบสอนสิ่งนี้ให้เขาอยู่แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เอาออกมาใช้ ซึ่งก็ทำได้ดีมากพีทำท่า floor work ได้ดีมาก Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว ดีใจครับดีใจมากๆเอาจริงๆเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงเลยที่แบบพี่รู้สึกว่าตัวพี่และทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็พอเราได้เห็นผลงานออกมาจริงๆแบบ after CG ต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรเรารู้สึกว่ามันก็โล่งใจไปแบบระดับหนึ่งว่าแบบเฮ้ยมันดีนะแบบเรารู้สึกแฮปปี้กับงานตัวเองจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนหลายๆอย่างที่เราคิดมาอะไรอย่างเงี้ยพอมันมารวมๆกันแล้วมันก็รู้สึกกลมกล่อมดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบละกันนะครับกับเพลงนี้ครับเสนอตัว